สวัสดีครับวันนี้เราจะมาเล่าเรื่อง Dark Web กันนะครับ อย่าลืมนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์คลิปนี้แล้วก็กด Subscribe ช่อง Spoke Dark พร้อมกดเปิดกระดิ่งกันด้วยนะครับขอบคุณมากครับแต่ก่อนอื่นครับก่อนจะเข้าเรื่องเรามาทำโพลกันก่อนดีกว่าคุณผู้ชมคิดว่า Dark Web คืออะไร 1. เว็บที่หน้าจอมืด 2. เว็บผิดกฎหมายหรือ 3. ผิดทุกข้อกดโหวตเลยครับกดโหวตเลยครับโพลขึ้นมา Dark Web สิ่งนี้หลายๆคนเนี่ยคงจะเคยได้ยินถึงตำนานอันน่าสยดสยองของมันที่หากว่าคุณเป็นยูสเซอร์ที่ใช้อินเทอร์เน็ตแบบธรรมดาไม่ได้มีความรู้ในเรื่องของการปิดบังตัวตนบนโลกออนไลน์ถ้าคุณเผลอเข้าไปหรือย่างกลายเข้าไปในเขตของ Dark Web เมื่อคุณเข้าไปในดินแดนสนธยาแห่งโลกโซเชียลคุณจะถูกจับตามองโดยเหล่าแฮกเกอร์สายดาร์กที่มีแต่เหล่าอาชญากรฆาตกรรวมไปถึงพวกโรคจิตตั้งแต่เหยียบย่างเข้าไปใน Dark Web โอ้โหคุณอาจจะเจอกับสิ่งเหล่านั้นว่ากันว่า Dark Web เนี่ยถ้าหากคุณทะเลาะทะล่าเข้าไปแล้วคุณจะถูกแกะรอยตามมาไล่ฆ่าถึงหน้าบ้านโอ้ my god แค่ฟังยังขนลุกโอ้โหพล็อตนี่อย่างกับหนังสยองขวัญเกรด B เลยครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยดาร์กเว็บเนี่ยมันก็ไม่ได้น่ากลัวอะไรแบบที่เขาว่ากันขนาดนั้นหรอกนะครับเราเลยจะพาไปทำความรู้จักกับเจ้าดาร์กเว็บกันว่ามันคืออะไรคำว่า Dark Web นะครับค่อนข้างจะให้ความรู้สึกน่ากลัวจริงๆนั่นแหละแถมเหตุการณ์ที่ทำให้ Dark Web นี้โด่งดังขึ้นมาเนี่ยก็คือนายคนนี้ครับนายคนที่ชื่อ Ross Ulbricht ซึ่งเป็นเจ้าของเว็บไซต์ที่ชื่อว่า Silk Road หรือเส้นทางสายไหมซึ่งก็คือร้านขายยาออนไลน์แต่เดี๋ยวก่อนไม่ใช่ร้านขายยาพาราหรือยาทาแผลสดนะครับแต่หมายถึงยาแบบยาเสพติดอะร้านขายยาเสพติดบนโลกออนไลน์ร้านเส้นทางสายไหมเนี่ยมีตั้งแต่กัญชายันเฮโรอีนเลยในที่สุดนาย Ross Ulbricht เนี่ยก็โดนจับได้ปัจจุบันก็ยังอยู่ในคุกนะครับเห็นว่าศาลตัดสินให้อยู่ในนั้นยาวเลยแบบว่า400กว่าปีโอ้โหอยู่จนเป็นอมตะเลยน่าจะตายก่อนโอเคครับผมแต่ก็นั่นแหละฮะ Dark Web ก็เลยเป็นที่รู้จักในแง่เลวร้ายแบบอัตโนมัติก่อนจะเป็น Dark Web เรามารู้จักเว็บปกติและ Deep Web กันก่อนนะฮะเพื่อจะได้เห็นภาพใหญ่กันWorld Wide Web หรือเว็บปกติที่คนธรรมดาแบบเราเข้าใช้กันอยู่ทุกวี่ทุกวันเนี่ยนะฮะคือนั่นแหละเน็ตปกติค้นหาข้อมูลกันได้เซิร์ชผ่านเซิร์ชเอนจินต่างๆระบบค้นหาต่างๆไม่ว่าจะเป็น Google Yahoo หรืออะไรอันนึงของ Microsoft Bing นะฮะพวกนี้คือเว็บปกตินะฮะ World Wide Web เนี่ยมีประมาณโอ้โหกี่เว็บไซต์ประมาณ 1,000 ล้านเว็บไซต์ได้นะฮะนี่คือเน็ตปกตินะครับต่อมาก็เป็น Deep Web นะครับซึ่งก็คือเว็บไซต์ที่คุณเซิร์ชไม่เจอใน Google เป็นเว็บไซต์ประเภทฐานข้อมูลผู้ใช้งานโดยเฉพาะเป็นเว็บที่เก็บข้อมูลเอกสารต่างๆทั้งเอกสารการแพทย์เอกสารองค์กรเอกสารทางราชการต่างๆหรือเอกสารทางการธนาคารที่เป็นข้อมูลของลูกค้าซึ่งเว็บพวกนี้เนี่ยถึงจะเซิร์ชในเว็บ Search Engine ไม่เจอแต่ถ้าผู้ใช้มี URL หรือว่าที่อยู่ address ของมันเนี่ยก็สามารถใส่แล้วก็จะสามารถเข้าเว็บใช้งานได้อย่างปกติเลยส่วน Dark Web เนี่ยเป็นคำที่ใช้เรียกเว็บไซต์ที่มีการตั้งใจที่จะซ่อนอำพรางไม่ให้ผู้ใช้งานปกติแบบเราเข้าถึงได้โดยการที่จะเข้า Dark Web ได้นั้นเนี่ยจะต้องมีเครื่องมือเฉพาะในการเข้าไปยัง Dark Web ซึ่งเครื่องมือที่ได้รับความนิยมที่สุดในวงการ Dark Web ก็คือตัวโปรแกรมที่มีชื่อว่า Tor นะฮะในโปรแกรม Tor เนี่ย TOR นะฮะเป็นซอฟต์แวร์ฟรีที่เปิดให้ผู้ใช้สามารถใช้งานได้อย่างเสรีโดยเจ้าโปรแกรมเนี้ยมีชื่อเรียกแบบเต็มๆว่า The Onion Router หรือว่า Router หัวหอมนั่นเองนะฮะ Router หัวหอมเนี่ยทำให้บรรดา Dark Web ทั้งหลายเนี่ยจะมีนามสกุลต่างจากเว็บปกติธรรมดาที่ใช้ .com .net พวก Dark Web เนี่ยจะใช้นามสกุลเป็น .onion นั่นเองนะฮะซึ่งชื่อของมันเนี่ยก็เป็นการอธิบายการทำงานของตัวโปรแกรมนี้ค่อนข้างจะชัดเจนนะครับว่าเป็นการทำงานแบบรับส่งข้อมูลเป็นชั้นๆคล้ายๆกับหัวหอมอธิบายง่ายๆก็เหมือนกับการที่เราเนี่ยใส่ของลงไปในท่อหนึ่งจากร้านท่อเมื่อถึงจุดพักจุดหนึ่งนะครับจะไปยังชั้นต่อไปที่เหมือนเป็นชั้นของเปลือกหัวหอมเนี่ยของที่เราหย่อนใส่ลงไปซึ่งคือข้อมูลเนี่ยก็จะถูกสุ่มไปใส่อีกท่อหนึ่งจากร้านท่อเข้าไปอีกนะฮะเพราะนั้นเห็นไหมร้านท่อมาเจออีกร้านท่อสุ่มไปปุ๊บมาอีกท่อหนึ่งซึ่งข้อมูลนี้จะถูกส่งไปยังชั้นต่อๆไปแบบนี้วนไปวนมาเรื่อยๆเลยนะฮะซึ่งการทำงานที่ซับซ้อนของมันเนี่ยจะมีวัตถุประสงค์หลักเลยก็คือช่วยปกป้องความเป็นส่วนตัวของผู้ใช้งานไม่ให้ใครสามารถรู้ถึงกิจกรรมที่ผู้ใช้งานทำใน Dark Web ไม่ว่าจะเป็นการเข้าไปดูเว็บไซต์อะไรการโพสต์ข้อความที่ไหนส่งข้อความหาใครมันจะรู้ได้ยากมากเพราะว่ามันซับซ้อนซ่อนเงื่อนจริงๆ
ด้วยความที่มันไม่สามารถตามรอยได้ง่ายๆและการเข้าใช้งานค่อนข้างยุ่งยากเนี่ยแหละครับจึงทำให้เป็นที่ฮอตฮิตมากๆสำหรับบรรดาสิ่งผิดกฎหมายต่างๆทำให้พวกนี้เนี่ยพากันเฮโลลงไปซุกซ่อนตัวอยู่ภายในดาร์กเว็บอย่างเป็นล่ำเป็นสันซึ่งก็ทำให้ความรับรู้ของคนส่วนใหญ่เกี่ยวกับดาร์กเว็บเนี่ยเป็นอย่างที่เห็นกันอยู่ทุกวันนี้นะฮะนั่นก็คือความเป็นตลาดมืดออนไลน์มีของผิดกฎหมายต่างๆขายไม่ว่าจะเป็นยาเสพติดหรือจะเป็นการซื้อขายข้อมูลต่างๆเช่นข้อมูลประจำตัวที่มีเลขบัตรประชาชนเลขประกันสังคมที่อยู่หรือข้อมูลบัตรเครดิตที่มีทั้งเลขบัตรและเลข CVV ด้านหลังบัตรเรียกว่าซื้อข้อมูลบัตรเครดิตนี้ไปแล้วเนี่ยสามารถเอาไปใช้ได้เลยการซื้อขายซอฟต์แวร์ผิดกฎหมายอย่างพวกมัลแวร์ต่างๆที่ใช้ในการเรียกค่าถ่ายข้อมูลสำคัญในคอมพิวเตอร์บริการแฮกเกอร์ต่างๆมือปืนรับจ้างการซื้อขายบริการแบบผิดกฎหมายอย่างการซื้อบริการทางเพศจากเด็กการรับทำอะไรแปลกๆสนองความต้องการของผู้ว่าจ้างเรียกว่าเป็นแหล่งรวมความต้องการสุดยอดวิปริตทุกประเภทเลยว่างั้นเถอะโดยการซื้อขายสินค้าและบริการเหล่านี้เนี่ยผู้ใช้ดาร์กเว็บส่วนใหญ่เนี่ยจะใช้คริปโตเคอเรนซีนะครับซึ่งเป็นเงินสกุลดิจิทัลเช่นบิตคอยน์มาเป็นตัวกลางในการแลกเปลี่ยนแทนเงินสดซึ่งในปัจจุบันเนี่ยก็ได้มีการพัฒนามาใช้เงินสกุลดิจิทัลที่เรียกว่า Privacy Coin ที่เป็นคริปโตเคอเรนซีสกุลหนึ่งที่ไม่มีการเปิดเผยข้อมูลในการทำธุรกรรมอะไรเลยมาใช้เพื่อเป็นความชัวร์ยิ่งกว่าเดิมอีกว่าจะไม่สามารถตามรอยผู้รับและผู้ให้ได้นะฮะเรียกว่าผู้ซื้อผู้ขายไม่มีใครตามรอยได้เลยแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเรื่องพวกนี้ไม่ใช่ว่าทุกอย่างที่พูดไปทั้งหมดจะหาไม่ได้ในเว็บปกตินะครับเอาจริงๆแล้วคือคุณไม่จำเป็นต้องใช้Torเบราว์เซอร์คุณก็หาของผิดกฎหมายหรือของวิปริตได้เหมือนกันนั่นเองเช่นเดียวกันกับเรื่องของการเข้าถึงในการบังคับใช้กฎหมายดาร์กเว็บก็ไม่ได้อยู่ในที่ที่กฎหมายเข้าไม่ถึงนะครับมีการตามจับคนที่ซื้อขายหรือคนที่ให้บริการของผิดกฎหมายกันเป็นประจำเทคนิคตำรวจง่ายๆเนี่ยฮะบางทีก็ใช้ได้ผลยังไม่น่าเชื่อก็คือการล่อซื้อนะครับแล้วก็มีเทคนิคอื่นๆมากมายแต่ว่าการล่อซื้อเนี่ยคลาสสิกสุดๆแล้วก็ใช้ได้ผลด้วยนะฮะส่วนข้อสงสัยแนวดราม่าว่าถ้าหากเราเข้าไปแล้วเนี่ยเข้าไปในดาร์กเว็บแล้วเนี่ยนะฮะเราจะถูกตามมาฆ่าไหมเรื่องนี้เนี่ยมันอาจจะดูจินตนาการล้ำมากไปสักหน่อยนะครับจริงๆแล้วเนี่ยสิ่งที่สมควรจะกลัวหากเข้าไปในดาร์กเว็บแล้วก็คือการคลิกอะไรมั่วๆซั่วๆต่างหากที่จะสร้างความเดือดร้อนให้กับชีวิตได้นะฮะเพราะว่าเมื่อเข้าไปในดาร์กเว็บแล้วเนี่ยโอ้โหมันก็มีคนฝังโปรแกรมแฮกคอมแฮกโทรศัพท์โปรแกรมอันตรายอะไรไว้ตามจุดต่างๆเยอะแยะถ้าคุณเข้าไปคลิกมั่วเนี่ยมันก็อาจจะนำพาไวรัสหรือมัลแวร์ต่างๆมาให้กับอุปกรณ์ของคุณก็เป็นได้ถ้ายิ่งเป็นคอมพิวเตอร์ที่ใช้ในชีวิตประจำวันอยู่แล้วมีการใช้การทำธุรกรรมทางการเงินอะไรต่างๆตรงนี้แหละที่น่ากลัวว่าข้อมูลพวกนี้มันจะถูกขโมยไปเรียกว่าไม่น่าโดนตามมาฆ่าหรอกนะแต่อาจจะโดนปล้นจนหมดตัวมากกว่าจากสิ่งที่เล่าไปท่านผู้ชมก็อาจจะมองว่าโหมีแต่สิ่งผิดกฎหมายทั้งนั้นเลยจริงๆแล้วดาร์กเว็บก็มีข้อดีของมันอยู่นะครับหลักๆเลยก็คือการรักษาความเป็นส่วนตัวแบบสุดๆให้กับผู้ใช้โดยที่ไม่ต้องกังวลว่ากิจกรรมต่างๆที่ทำเนี่ยจะมีใครรู้ซึ่งข้อดีตรงนี้เนี่ยแหละที่มันสามารถใช้ในทางที่ดีอย่างเช่นการเปิดเผยข้อมูลทุจริตในภาครัฐแบบที่คนเปิดเผยไม่อยากแสดงตัวตนหรือการเคลื่อนไหวทางการเมืองต่างๆการติดต่อกันของนักกิจกรรมหรือธุระเกี่ยวกับผู้ลี้ภัยทางการเมืองเป็นต้นนะฮะที่เขาต้องหลบเลี่ยงการสปายการจับตามองการสืบสวนจากเจ้าหน้าที่รัฐซึ่งถ้าดูในข้อมูลของ Tor เบราว์เซอร์นะครับจะพบว่าจากยูเซอร์ที่เข้าใช้ Tor วันละ 2 ล้านรายเนี่ยมีเพียง 1.5% เท่านั้นเองนะครับที่ใช้เบราว์เซอร์เพื่อการเข้าเว็บไซต์หลบซ่อนๆแบบอำพรางนะฮะเพราะว่าโดยส่วนมากเนี่ยผู้ใช้ Tor ใช้เพื่อปกป้องความเป็นส่วนตัวและความปลอดภัยในการเข้าใช้เว็บไซต์ประจำวันนี่แหละเว็บบ้านๆธรรมดาเลยนะคะแต่ว่าเขาใช้ Tor เข้านะครับเพราะว่า Tor เนี่ยจะไม่เก็บข้อมูลผู้ใช้เพื่อฟีดโฆษณาหรือว่าขายข้อมูลต่อให้กับนักการตลาดอย่างที่เราเนี่ยโดนกันอยู่ทุกวันนี้จนกลายเป็นเรื่องปกติในชีวิตประจำวันไปแล้วอะครับหลังจากฟังเรื่องราวกันมาพอสมควรแล้วนะครับก็เรามาทำโพลที่2กันหน่อยคุณผู้ชมคิดว่าดาร์กเว็บเนี่ยมีประโยชน์หรือไม่ 1. ไม่มีประโยชน์น่ากลัวด้วย 2. มีประโยชน์เพราะว่าเป็นเสรีภาพอีกแบบหนึ่งกดหาโพลกันเลยครับโพลเด้งมาตอบเลยนะครับโอ้โหเรื่องราวเป็นไงบ้างครับสนุกน่าติดตามขนาดนี้แม่ได้ความรู้ด้วยถ้าใครชอบคลิปสาระความรู้ดีๆจาก Spoke Dark แบบนี้นะครับก็ช่วยกันกดติดตาม Subscribe และกดกระดิ่งนะครับติ๊งๆจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจาก Spoke Dark นะครับกดเลยกดซับเลยนี่เลยครับกดซับเลยกดเลย